านการณ์ล่าสุดคือขึ้นแฟชั่นแล้วมาหาอะไรกินก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปในงานอีกทีเหนื่อย Felt something was wrong. I think I'm in love, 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 I'm in love with you. I'm in love with you. Ooh, I'm in love with you. I think I'm in love, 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 I'm in love with you. I'm in love with you.นะครับตอนนี้คือฝนตกทั้งงานนะครับเอาไงครับขอเสียงหน่อยไม่โอเคต้องไหมตอนนี้คือแบบช่วยประคองลงกันอยู่แล้วไม่ยังจะกลับบ้านยังไงกันดีครับที่เราจะต้องไปน้ำต่อแต่ตอนนี้เนื่องจากฝนตก ฝนเจอแล้วโอเคเดี๋ยวจะรายงานสดตอนสถานการณ์ที่ขึ้นไป